คำพูดสร้างแรงบันดาลใจที่เราได้ยินกันบ่อยๆเราต้องออกไปทำตามความฝันเราต้องค้นหาแพชชั่นและชีวิตเราจะมีความหมายส่วนตัวกิ๊บไม่ค่อยอินกับคำว่าแพชชั่นเท่าไหร่เดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะว่าเพราะอะไรสวัสดีค่ะชื่อกิ๊บนะคะจากเพจแล้วก็ YouTube ช่องกิ๊บลีค่ะกิ๊บเชื่อว่าใครๆก็เป็นได้นะคะคอนเทนต์ครีเอเตอร์ยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์คีย์โอปิเนียนลีดเดอร์หรือพูดง่ายๆก็คืออาชีพในฝันสุดฮอตของคนยุคใหม่ทั่วโลกไม่มีใครอยากเป็นนักบินอวกาศแล้วค่ะมีแต่คนอยากเป็นยูทูบเบอร์แต่ก่อนจะไปถึงขั้นนั้นมาเริ่มที่คำนี้กันก่อน passion เวลาเราพูดทำตาม passion เนี่ยความหมายมันน่าจะประมาณว่าได้ทำสิ่งที่เรารักเป็นงานได้ทำงานอดิเรกเป็นงานได้ทำสิ่งที่เราชอบแต่มันมีหลายอย่างที่กิ๊บรู้สึกว่ามันไม่ make sense เราเกิดมาแล้วเราจะต้องมี passion เลยเหรอถ้ามีแต่ยังหาไม่เจอแปลว่าเราจะต้องใช้ชีวิตในการตามหามันเพราะว่าชีวิตนี้เราจะมี passion ที่แท้จริงแค่อย่างเดียวหรือเปล่า เหมือนกับตามหาเนื้อคู่แต่คิดดูนะว่าขนาดเนื้อคู่อ่ะคนที่เราคิดว่าเป็นเนื้อคู่เรายังเลิกกันได้อย่างที่สองที่กิ๊บรู้สึกว่ามันไม่ make sense ก็คือการที่เรามี passion หรือว่าชอบอะไรบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราจะทำสิ่งนั้นได้ดีพอจนสามารถประกอบเป็นอาชีพได้เสมอไปคนที่ทำอาหารเก่งก็ไม่ได้แปลว่าเปิดร้านอาหารแล้วจะรุ่งเพราะว่าอาจจะบริหารไม่เป็นกับการคนที่ทำอาหารไม่เป็นแต่มีธุรกิจอาหารใหญ่โตก็มีให้เห็นมากมายอย่างสุดท้ายที่กิ๊บรู้สึกว่ามันไม่ make sense สุดๆไอ้ประโยคที่ว่าให้ทำตาม passion เนี่ยมันไม่ได้คิดถึงว่าไม่ใช่ทุกคนจะอยู่ในสถานการณ์ชีวิตที่สามารถทำแบบนั้นได้บางคนอาจจะมีภาระบางคนอาจจะมีหนี้สินบางคนอาจจะมีลูกต้องดูแลบางคนอาจจะมีพ่อแม่ป่วยต้องดูแลคือถ้าเราเจอคนแบบนั้นแล้วเราเดินเข้าไปบอกเขาว่าทำไมพี่ไม่ทำตาม passion เลยอะทำไมพี่ไม่ออกไปทำตามความฝันทำไมพี่ไม่กล้าเลยล่ะมันก็ไม่ได้ไงและยังไม่รวมถึงว่าแต่ละคนมีต้นทุนชีวิตไม่เท่ากันอีกคนชอบถามว่ากิ๊บแต่งรูปยังไงวันนี้มาแต่งให้ดูแล้วค่ะสวัสดีค่ะกิ๊บนะคะ Oh my god คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกที่ออกสื่อแล้วก็มาทำวิดีโอให้ทุกคนดูจริงๆกิ๊บอยากทำคลิปลง Facebook กับ YouTube มานานแล้วแหละแต่ว่าที่ผ่านมาคือเป็นคนไม่กล้าคุยกับกล้องละมังแค่คุยกับคนแปลกหน้ายังไม่ค่อยกล้าเลยไม่ดูอะพอละเมื่อกี้เหมือนจะไม่โฟกัสปะไม่ถ่ายใหม่แล้วคลิปนั้นกิ๊บโพสต์เมื่อปี 2020 จนถึงตอนนี้มียอดวิวบน YouTube 126,000 วิวมียอดไลค์บน Facebook 17,000 ไลค์มียอดแชร์ 400,000 ไม่ใช่ no มียอดแชร์ 4,300 แชร์ใน Facebook ที่จะบอกคือกิ๊บก็เป็นคนหนึ่งที่พูดได้เต็มปากว่าทำตามแพชชั่นอยากเป็นครีเอเตอร์ก็ได้เป็นสมใจติดแค่นิดเดียวมันไม่เหมือนที่คิดไว้เท่าไหร่ช่วงที่เพจแล้วก็ช่องกิ๊บเริ่มมีคนติดตามเนี่ยก็มีคนมาขอสัมภาษณ์มีคนให้ไปพูดบนเวทีอะไรอย่างนี้เนาะคำถามยอดฮิตที่จะได้รับประจำก็คืออะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้ประสบความสำเร็จค่ะกิ๊บก็ตอบแบบมันๆเลยทำสิ่งที่ชอบค่ะunfair advantage แปลตรงตัวว่าข้อได้เปรียบที่มียุติธรรมความขี้โกงที่มีแล้วไม่ได้รอกันง่ายๆทุกคนมี unfair advantage เป็นของตัวเองค่ะซึ่งอาจจะเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งใน5ข้อนี้มีเงินมีความฉลาดความถนัดฉลาดคนฉลาดคิดเรื่องอะไรก็ได้แล้วก็มีข้อมูลวงในที่ไม่ใช่ทุกคนจะเข้าถึงได้มีดวงมีโอกาสแล้วก็จังหวะเวลามีการศึกษาความเชี่ยวชาญและประสบการณ์สถานะทั้งทางสังคมและสถานะภายในจิตใจอีกอย่างที่ไม่ได้อยู่ในลิสต์แต่ว่าเราทุกคนรู้กันก็คือหน้าตาบุคลิกการพูดจาการแต่งตัวเอาจริงเรื่องนี้ทุกคนก็น่าจะรู้กิ๊บคงไม่ต้องอธิบายคือที่พูดมาเนี่ยกิ๊บมีหลายอย่างเลยค่ะอย่างละนิดอย่างละหน่อยจนรู้สึกว่ามันน่าอายที่จะต้องยอมรับว่าที่มีทุกวันนี้ได้เป็นเพราะแพชชั่นกับความพยายามเพียงอย่างเดียวคือกิ๊บก็ตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานตั้งใจหาความรู้นะแต่ว่ารู้สึกผิดยังไงก็ไม่รู้ทั้งที่ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดทุกครั้งเลยเวลาที่เจอน้องๆไฟแรงบอกว่าผมมีพี่เป็นไอดอลครับอาจจะคิดมากไปเองก็ได้แต่ก็นั่นแหละค่ะหลักๆก็คือไม่อยากให้เข้าใจว่าทุกอย่างที่ได้มาเป็นเพราะกิ๊บมีแพชชั่นอย่างเดียวเหมือนที่กิ๊บเคยพูดเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วแต่ทุกคนก็มีได้นะ unfair advantage นะยกตัวอย่างอีกหนึ่ง unfair advantage คือกิ๊บมีไฟที่สามารถสร้างแดดปลอมๆแบบนี้ได้
นอกจากจะหาว่าเราชอบทำอะไรแล้วเนี่ยกิฟคิดว่าการลองหาว่าเราเก่งอะไรก็เป็นไอเดียที่ไม่เลวเพราะบางทีมันคนละอย่างกันไงอันนี้กิฟว่าให้เพื่อนร่วมงานหรือว่าคนรอบข้างช่วยบอกได้ว่าเรามีความสามารถพิเศษอะไรแต่ถ้ารู้สึกว่าไม่มีเนี่ยเราสามารถเรียนรู้แล้วก็ฝึกทักษะเพิ่มเติมเองได้เสมอเพราะถ้าพูดกันแบบแมนๆเลยเนี่ยคงไม่มีใครที่อยากจะทำงานร่วมกับคนที่มีแพชชั่นแต่ไม่มีทักษะถ้าสลับกันไม่แน่แพชชั่นไม่ต้องมีก็ได้ตราบใดที่เป็นคนทำงานเก่งและมีความรับผิดชอบสำหรับคนที่อยากเป็นครีเอเตอร์เนี่ยนอกเหนือจากการเรียนรู้วิธีใช้กล้องวิธีการถ่ายเทคนิคการถ่ายอีกสกิลนึงที่คิดว่ามันสำคัญมากแต่ว่ามักจะโดนมองข้ามก็คือเรื่อง Sound Design เรื่องการเลือกเพลงการใส่ Sound Effects 4 ปีที่ผ่านมากิฟเปลี่ยนทรงผมไปหลายทรงมากสิ่งเดียวที่เหมือนเดิมตั้งแต่คลิปแรกสุดจนถึงคลิปนี้ก็คือกิฟใช้ Epidemic Sound มาตลอดเลยคิดว่าช่องกิฟมันก็หลายอารมณ์อยู่นะบางทีอยากเล่าอะไรซึ้งๆหน่อยก็อาจจะเป็นเพลงโซโล่เปียโนบางทีก็สนุกสดใสไปเที่ยวกับเพื่อนๆบางทีก็เป็นเที่ยวชิลๆสบายๆผ่อนคลายกับคุณแม่อย่างคลิปเนี้ยที่ทุกคนดูอยู่เนี่ยตอนแรกกิฟก็แบบกุ้มใจว่าจะเล่ายังไงให้มันดูไม่เครียดไม่จริงจังจนเกินไปกิฟก็เลยเสิร์ชหาเพลงด้วยคีย์เวิร์ดคำว่า happy ก็จะมีเพลง happy มาให้เลือกมากมายหรือถ้าใครไม่ถนัดสายมูดก็สามารถเสิร์ชได้ด้วยแนวเพลงเหมือนกันอย่างช่วงนี้กิฟจะชอบเพลงแนว R&B กับ Soul เป็นพิเศษคลิปนี้กิฟถ่ายไปตัดไปเพราะงั้นกิฟก็เลยสนุกกับการเลือก Sound Effects เลือกอะไรมาใส่คลิปให้มันดูมีลูกเล่นสนุกไหมสนุกเนาะกิฟแล้วชอบทำอะไรแบบนี้มากเลยอะไรเล็กๆน้อยๆพวกนี้มันก็ไม่ได้จะทำให้ยอดวิวเพิ่มขึ้นหรืออะไรหรอกคือคลิปออกมาดูดีกิฟก็รู้สึกดีแค่เนี้ยสำหรับกิฟพอใจแล้วจะสุขทุกข์เหงาเศร้าอยากเล่าเรื่องด้วยมูดแบบไหนเนี่ย Epidemic Sound มีให้หมดเลยค่ะถ้าใครสนใจสามารถสมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่างจะได้ทดลองใช้ฟรี7 วันกิฟก็ไม่ได้พูดว่าให้ทุกคนล้มเลิกความฝันให้ทุกคนยอมแพ้หรืออะไรแบบนั้นแต่กิฟก็อดรู้สึกไม่ได้ว่าบางคนคาดหวังว่าการทำตามแพชชั่นการได้ทำงานในฝันมันจะทำให้ชีวิตมีความสุขหรือว่าหมดทุกข์หมดโศกอะไรแบบนั้นตราบใดที่มันเรียกว่างานอ่ะมันก็ไม่ได้สนุกตลอดเวลาพูดถึงตอนเนี้ยกิฟก็ไม่รู้ว่ามีใครรู้สึกเหมือนกันบ้างไหมคือกิฟก็ยังสนุกกับสิ่งที่ทำอยู่นะแค่อาจจะไม่ได้มีแค่ไฟอาจจะไม่ได้แรงไม่ได้สู้ซ่าเหมือนสมัยวัยรุ่นแล้วจริงๆแล้วการเก็บงานอดิเรกให้มันเป็นงานอดิเรกต่อไปเนี่ยมันก็มีข้อดีนะเป็นที่เรากลับมาชาร์จแบตก่อนที่จะกลับไปทำงานที่เรารักกันต่อไปคือไม่ว่าเราจะทำตามแพชชั่นหรือไม่ทำตามแพชชั่นอะสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับกิฟคือการที่เราเป็นคนตัดสินใจเลือกเองเพราะไม่ว่าจะเลือกทางไหนมันก็เหนื่อยมันก็ยากมันก็มีอุปสรรคทั้งนั้นแต่กิฟไม่เคยเสียใจเลยที่กิฟตัดสินใจโพสต์คลิปไปในวันนั้นถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็คงกลับไปตบบ่าขอบคุณน้องเขาเหมือนกันเพราะงั้นถ้าใครมีโอกาสและอยากลองทำอะไรสักอย่างเนี่ยกิฟก็เชียร์ให้ลองนะพูดแล้วก็จักรจี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่อิจฉาคนที่ได้ทำในสิ่งที่รักและอิจฉาคนที่รักในสิ่งที่ทำมากกว่าYouTube บอกกิฟว่าคนที่ดูช่องกิฟประมาณ 50% ไม่ได้ซับถ้าใครเป็นหนึ่งในนั้นก็ Subscribe ได้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อาจจะอยากดูคลิปนี้ต่อเป็นคลิปที่เล่าเกี่ยวกับว่าทำไมศิลปะไม่มีประโยชน์แล้วก็ทำไมเราถึงควรทำเรื่องที่ไม่มีประโยชน์บ้างคลิปนั้นจะเศร้าๆหน่อย ตอนนั้นกิฟแบบว่าไม่ค่อยแฮปปี้แต่ไม่แน่บางคนจะต้องการอะไรแบบนั้นวันนี้ก็มีเรื่องมาแชร์เท่านี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้า